พยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2568 ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศา